kali siapa naruh ini aku jangan leo. No, situ tangan Lita.จากศาลจังหวัดภูเก็ตครับวันนี้ผมมาที่บ้านของคุณนิรันดร์หยางปานหรือว่าพี่นิรันดร์จำเลยที่3ในคดีอย่างที่บอกว่าเราจะตามมาที่บ้านมาดูที่ชุมชนมาดูความเป็นอยู่ของที่บ้านมาที่บ้านวันนี้หลังจากฟังคำพิพากษาแล้วรู้สึกอุ่นใจรู้สึกยังไงบ้าง คือหลังจากที่ศาลคำพิพากษาเสร็จแล้วก็คือก็สบายใจหน่อยนึงแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยมั่นใจขึ้นการที่เราอยู่ดำรงชีวิตในครอบครัวเนี่ยคือระแวงกลัวผู้อ้างสิทธิ์จะมาขับไล่ใน2คือเรื่องของจะมาเจรจาเนี่ยคือตัวที่จะทำไม่ได้เลยตัวผู้อ้างสิทธิ์จะมาแจ้งความคดีของเราคิดว่าหลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษาแล้วยกฟ้องเนี่ยผมว่าถือว่าสบายใจดีขึ้นครับนั่นเองแหละแล้วยังมีชุมชนที่อยู่ตรงจุดนี้ที่ยังเป็นจุดรายล้อมเสี่ยงที่ถูกฟ้องร้องเนี่ยเราจะช่วยเหลือกันยังไงคือตัวนี้เนี่ยพี่น้องที่โดนคดีของโจทย์ที่ฟ้องเนี่ย9 คดีที่ฝั่งบ้านตกเนี่ยครับก็ตัวนี้ที่โจทย์ฟ้องเนี่ยศาลยกฟ้องเกือบทั้งหมดแล้วแต่เราก็ยังไม่อุ่นใจว่าโจทย์จะถอยนะครับโจทย์ต้องฟ้องโจทย์ต้องฟ้องทุกคนเพราะว่าคือมองแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าโจทย์จะฟ้องใครครับถึงแม้ศาลจะยกฟ้องที่เขาฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลจะยกฟ้องเขาก็ต้องฟ้องเพิ่มเพราะว่าเขามีอำนาจในที่ดินของเขาเหมือนกับพี่กังวลว่าโฉนดใบเดียวเนี่ยมันกำลังจะทำลายมันกำลังจะคุกคามคนในชุมชนใช่ครับคนที่ยังไม่ถูกฟ้องก็จะถูกฟ้องใช่ครับอยากให้มันแก้ไขปัญหานี้ยังไงคือตอนนี้เนี่ยคือศาลได้วิจัยแล้วว่ามีถนนมีพิรุธนะครับคือตอนนี้ความบนใจของในชุมชนเนี่ยครับคือตอนนี้เนี่ยแค่ศาลยกฟ้องนะครับแค่มองว่าเป็นโฉนดออกโดยชอบครับถ้าเมื่อไรศาลมองเห็นว่าพิรุธแล้วเนี่ยออกไม่ชอบเนี่ยถ้าศาลเพิกถอนโฉนดเมื่อไหร่เมื่อนั้นชาวเรราวัยจะสบายใจผมยืนอยู่ตรงจุดนี้จุดที่เป็นข้อพิพาทในศาลจังหวัดภูเก็ตและศาลเพิ่งจะพิพากษาในวันนี้ผมเดินทางมาที่นี่เจอกับจำเลยอีก1 คนนั่นก็คือคุณบัญชาหาดสายทองรู้คำตัดสินของศาลแล้วทำให้เราสบายใจขึ้นไหมหรือยังกังวลอยู่ถ้าถามว่าสบายใจขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งดีขึ้นมาระดับหนึ่งคือเราตั้งเป้าตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยกระบวนการของศาลแล้วก็กระบวนการของการต่อสู้ในชุมชนที่เราได้ต่อสู้กับหลายหน่วยงานเราเชื่อว่าความจริงที่เราเอามาบอกกล่าวกับประชาชนแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงว่าพวกเราเนี่ยเราอยู่มาก่อนการออกโฉนดที่ดินแม้แต่ที่ตั้งของร้านของบัญชาเนี่ยพ่อแม่หรือบรรพบุรุษก็เล่าให้ฟังว่าก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอดใช่ไหมใช่ครับคือตั้งแต่รุ่นทวดผมเลยพ่อทวดผมเป็นชาวเลที่ขายปลาเมื่อก่อนปลาพวงละบาทพวงละ2 บาทก็มีตามราคาของแต่ละยุคแต่ละสมัยครับเราจึงมั่นใจว่าเราอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ครับแล้วคนที่เขามาฟ้องร้องเราล่ะเคยเจอกับเขาไหมเคยได้พูดคุยได้เจรจากันไหมในตระกูลที่เขาฟ้องร้องตระกูลผมเนี่ยหรือว่าชาวเลอีกหลายเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เคยเข้ามาคุกคีแล้วบวกกับว่าทางพ่อเขาหรือว่าทวดของเขาเนี่ยก็กลายเป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยรู้กฎหมายพอรู้กฎหมายเกี่ยวกับประเด็นของชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องกฎหมายเขามาอยู่อย่างเดียวอาศัยเพื่อทำกินเพื่อเป็นที่พักที่อาศัยของเขา
แล้วก็เขาก็ไม่รู้ด้านกฎหมาย และหลังจากนั้นก็ได้มีการออกโฉนดชาวเลไม่มีการกำหนดเขต ชาวเลอยู่กันประปราย ตอนที่ชาวเลมาอยู่เนี่ยโดยกระบวนการกฎหมายเนี่ยเขาอ้างสิทธิ์มาตลอดว่าเขามีโฉนดที่ดิน แล้วโฉนดของเขาเนี่ยถึงทะเล แล้วกระบวนการของกฎหมายชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเขาก็ไม่กล้าที่จะมาจัดการบริหารเรื่องหน้าหาดให้ พวกเราจะรวมกลุ่มช่วยเหลือกลุ่มอื่นๆที่ยังถูกฟ้องร้องยังไง การต่อสู้ต้องใช้ในทางของความเป็นจริงนะของความเป็นจริง แล้วก็เข้ามาบวกกับอะไรอีกหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบผมเชื่อว่าทุกชุมชนในภูเก็ตถ้าเกิดเป็นชุมชนชายขอบหรือว่าชุมชนในป่าเลนหรือว่าอะไรต่างๆผมเชื่อว่าเขามีที่มาของเขา เพราะฉะนั้นคดีของชาวเลลาวัยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหนึ่งแนวทางเป็นเหมือนกับหนึ่งบทเรียน ที่จะใช้เป็นบทเรียนในการที่จะช่วยเหลือชาวเลอีกหลายต่อหลายกลุ่ม หลายต่อหลายชุมชนที่มีปัญหาเช่นเดียวกันนี้ถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ ผมเดินทางมาที่ชุมชนลาวัยเจอกับกลุ่มชาวบ้าน ตอนที่อยู่ที่ศาลเนี่ยมันชุลมุนไม่ได้นั่งพูดคุยกัน ไม่ได้ถามไถ่กันว่าเป็นยังไงนี่มาถามความรู้สึกตอนนี้แหละว่า พอฟังคำพิพากษาได้ยินว่าศาลให้ยกฟ้องชาวเลได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้าง มันรู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากๆเลยที่เขามาช่วยเหลือได้ ก็น้ำตาไหลแล้วกัน ดีใจมากๆค่ะ อือฮึพูดถึงคำพิพากษาในวันนี้เนี่ยจะทำให้ชาวเลนั้นมีความมั่นใจว่า มีความมั่นใจและภูมิใจสุดๆเลยค่ะ เชื่อใจมาก ครับเชื่อว่าที่นี่เป็นที่บรรพบุรุษของเรา จ้าขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือ ครับหันมาทางซ้ายมือผมบ้างนะครับ ไปศาลแล้ว ฟังคำพิพากษาแล้ว เล่าให้ฟังนิดนึงรู้สึกยังไง ภูมิใจดีใจมีความรู้สึก รู้สึกดีใจ รู้สึกอุ่นใจขึ้นไหม อุ่นใจขึ้น อ่าฮะรู้สึกว่าถ้าเผื่อเขาฟ้องคนอื่นได้ ก็คงจะมาถึงคิวตัวเอง จ้ะกลัว บอกตามตรงกลัว กลัวฮะพอศาลบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของชาวเล มันตรงกับที่พ่อแม่เราเคยบอกไหมพ่อแม่เคยบอกให้ฟังไหมว่าที่ตรงนี้เป็นที่บรรพบุรุษอยู่กันมา จ้ะอยู่ตั้งนานพ่อแม่เกิดที่นี่เราก็เกิดที่นี่ ถ้าจะให้ไปอยู่ที่อื่นไปไหม ไม่ไปค่ะ ไม่ไป ไม่ไป เด็ดขาดก็ไม่ไป ไม่ไป ครับป้าแวะที่บ้านของป้าแวะเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่มีอยู่ในคำพิพากษามีการอ้างถึงก็คือว่า การขุดเจอโครงกระดูกที่บ้าน จ้ะ เล่าเป็นภาษาใต้เลย เล่าเลยว่าพูดเลยว่า ไปน้ำมัน ตอนนั้นเนี่ยมาขุดกระดูกแล้วเจออะไรบ้างที่บ้าน เจอหัวกะโหลกตั้งตีนอะไรมึงยังพร้อมยังมอกล้วยปะปะห้อยปะเล็กแทงปลานี่ยังอังเปอีกยกเสาไม้ยันพอดีอีกจิบ บ้านไม้ อีกจิบภาษาโมเกนวะ เปลี่ยน อีบูมเวลาพบอะไรอีบูมเอาไว้วะเอาไว้ด้วยวะทีนี้พบคอนี่พอดีก็มาขุดเลย อืม โคตรมึงไอ้จิ๊บเลยตอนแรก ก็คือการฝังศพบรรพบุรุษอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ อยู่ในที่ดินตรงจุดนี้ ใช่ไหมครับ ก็เลยนำมาสู่หลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งที่พอจะยืนยันได้ว่า อย่างน้อยๆชาวเลทั้งอยู่ที่ขวามือซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะฮะแล้วก็คำพิพากษาก็บอกได้อย่างชัดเจนแล้วว่า พวกเราอยู่มาก่อนที่จะมีการออกเอกสารสิทธิ์ของเอกชนด้วยซ้ำไปนะครับ
ความยุติธรรมให้กับชาวเลราวัยนอกจากจะช่วย 247 ครัวเรือนแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ฟังแล้วรู้สึกว่าภูมิใจมาก ได้ฟังจากข่าวจากศาลว่าชาวเลได้ชนะ 4 คดี แต่คดีก่อนๆคือยังไม่หลุด แต่ 4 คดีนี้คือหลุดจากศาลบอกว่ายกฟ้องให้แล้วทีนี้ก็ดีใจมาก เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวช่วยพวกชาวเลท่านได้เสด็จมาที่นี่และก็มาเยี่ยมเยียนพวกพี่น้องอุรักลาโวยให้ว่าให้อยู่กินดีอยู่ให้พอเพียงรู้จักทำมาหากิน พวกเราก็อยู่ตามที่ท่านเสนอไว้พวกเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครพวกเราอยู่มานานแล้ว300 ปีมาแล้วเกิดที่นี่พ่อแม่ก็อยู่ที่นี่เราไม่ได้มาจากที่อื่นเราเป็นคนที่นี่คนดั้งเดิมที่นี่ไม่ได้บุกรุกเราก็มาอยู่ตามภาษาของวิถีชีวิตของชาวเลคือมะบอกว่าบางทีมะก็ว่าข่าวดีหรือจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกหรือเปล่าข่าวดีอยู่ๆมันก็สับสูญหายไปมะควรจะเป็นอย่างนี้ไงแต่เมื่อเห็นวันนี้ท่านมายืนยันกับพวกเราว่าคดี4 คดีนี้คือชนะศาลให้ชนะยกฟ้องแล้วมะก็ดีใจไปอีกชุดหนึ่ง หลังคำพิพากษาก็มีข่าวดีบางคนเนี่ยถึงกับลุกขึ้นมายืนได้ก็มี ใช่บางคนก็ลุกขึ้นยืนได้ดีใจภูมิใจว่าเราชนะไปมั่งแล้วเนาะคดีบางสิ่งบางอย่างเราก็ได้มั่งแล้วแต่ว่าดีใจจริงแต่ว่าอีกส่วนคิดในลึกๆในใจว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้นสักทีหนึ่ง แม้ศาลจะยกฟ้องแต่โฉนดที่ดินยังอยู่ทางออกเดียวทางเลือกสุดท้ายที่จะช่วยเหลือชาวเลราวัยได้คือการแก้ไขที่กระบวนการยุติธรรมต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ากระดาษใบเดียวที่รัฐเป็นผู้รับรองเป็นเอกสารที่เกิดจากการกระทำที่ไม่ชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเนี่ยได้พยายามจะหาช่องทางในการที่จะช่วยเหลือชาวเลราวัยนะครับในมุมต่างๆเช่นมุมของด้านวัฒนธรรมมุมของด้านที่อยู่อาศัยหรือมุมของด้านคุณภาพชีวิตชาวบ้านเนี่ยไม่มีหลักฐานหรือไม่มีความสามารถที่จะไปค้นหาพยานหลักฐานเนี่ยมาต่อสู้กับเอกสารโฉนดที่ดินได้เนื่องจากโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นเอกสารที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะฉะนั้นในการรับฟังพยานหลักฐานเนี่ยแน่นอนศาลก็ต้องย่อมจะรับฟังพยานหลักฐานที่เป็นของรัฐมากกว่าเพราะศาลอาจจะมองถึงเรื่องความเป็นกลางนะครับไม่ได้มองถึงเรื่องของความ bias นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่แก้ปัญหาที่พยานหลักฐานเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นได้เลยนะครับตอนนี้คนที่จะมาแก้ปัญหาได้เนี่ยต้องเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยกันนะมันถึงจะมีศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยที่จะมองถึงน้ำหนักของพยานหลักฐานการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าชาวบ้านมาบอกว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ไม่ถูกต้องเนี่ยศาลก็คงจะรับฟังได้น้อยนะครับเราก็เลยเริ่มกระบวนการในการที่จะค้นหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ความผิดนั่นก็คือมีการกล่าวอ้างเรื่องการทำประโยชน์เป็นสวนมะพร้าวนะครับโดยผู้ที่ออกโฉนดเนี่ยได้อ้างว่าตัวเองทำประโยชน์ประมาณ10 ปีเศษซึ่งเท่ากับว่าในการเสด็จพระดำเนินในปี 2502 นั้นนะถ้าเขาพูดจริงเนี่ยต้นมะพร้าวจะมีอายุแค่5 ปีซึ่งขัดกับหลักฐานที่ปรากฏในภาพซึ่งผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าต้นมะพร้าวที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยคือ30 ปีแต่ส่วนใหญ่จะมีอายุประมาณ45 ปีนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้มองว่าใครคือคนปลูกมะพร้าวนะฮะแสดงว่าคนที่มายื่นขอโฉนดเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่ปลูกแล้วน่าจะเป็นชาวเลมากกว่าที่จะเป็นคนปลูกมะพร้าวในส่วนนี้นะฮะอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้ามีการรังวัดจริงนะฮะก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่จะต้องเห็นคนจำนวนมากเห็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านอยู่ในพื้นที่พิพาทที่จะมีการรังวัดโดยหลักการมันจะต้องมีการเรียกคนเหล่านั้นมาสอบสวนนะว่าเขาจะขัดแย้งโต้แย้งกับการออกโฉนดครั้งนี้หรือไม่นะครับปรากฏว่าไม่มีการสอบสวนบุคคลแม้สักคนเดียวนะครับก็เลยทำให้เรามองว่ากระบวนการในการสอบสวนสิทธิ์ตรงนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการในการออกโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นการดำเนินการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเราก็เลยชี้ใน2 ประเด็นก็คือประเด็นที่1นะฮะก็คือเรื่องของหลักฐานที่แสดงเห็น
ให้เห็นว่าชาวเลเนี่ยอยู่มาก่อนนะฮะการแจ้งสค1กับการออกโฉนดที่ดิน อันที่2เนี่ยเราก็มองว่ากระบวนการออกโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นการออกไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เลยนำเสนอข้อมูลนี้ต่อศาลจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้ศาลพิจารณาว่าใครคือผู้ที่มีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ จากจังหวัดภูเก็ตผมเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่นี่มีกลุ่มนักวิชาการกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำเรื่องเพื่อช่วยเหลือกลุ่มชาวเลราวัยเพื่อที่จะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์โดยจะมีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองครับจะมาคุยกับอาจารย์วิชามหาคุณพร้อมกับทีมงาน ซึ่งขณะนี้ก็เตรียมเอกสารต่างๆไว้พร้อมแล้วครับ เราก็ทำเรื่องของการออกโฉนดโดยไม่ชอบมาตั้งแต่อยู่ปปช.แล้วเนี่ยนะเราก็มองว่าการออกโฉนดโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐเนี่ยมันง่ายมากที่การทุจริตมันจะเกิดขึ้นมันต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบอย่างเป็นทางการถ้าเราเพียงแต่ว่าให้ศาลตัดสินยกฟ้องนะสำหรับการที่จะให้เขาออกไปจากที่ดินผืนนั้นเนี่ยนะมันไม่เพียงพอเพราะว่าอะไรเพราะมันยังมีโฉนดที่ดินที่ออกโดยไม่ชอบอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราดำเนินการเนี่ยก็เพียงแต่จุดเริ่มต้นนั่นเองจุดเริ่มต้นที่จะแสดงให้เห็นว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยชาวเลอยู่มาโดยถูกต้องโดยชอบธรรมนะครับแต่ว่าไอ้ที่ได้โฉนดมาเนี่ยนะมันไม่ชอบยังไงเนี่ยต้องว่ากันอีกที การต่อสู้ของชาวเลราวัยจะบันทึกเป็นประวัติศาสตร์คุ้มครองการตั้งถิ่นฐานของชาวเลพื้นที่อื่นๆให้ปลอดภัยมั่นคงยั่งยืนรักษาพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมของชาวเลบรรพบุรุษหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกไปว่าทำไมถึงมาเลือกเอาพื้นที่ตรงจุดตรงนี้ตรงหาดราวัยนี้มันเป็นที่อยู่อาศัยหรือที่ตั้งรกราก ครับก็เนื่องจากสมัยก่อนนะที่จะมาเกาะภูเก็ตคือมาทางเรือทางเดียวเพราะว่ารถรานี้ไม่มีเลยอย่างเช่นทั่วเกาะภูเก็ตนะชาวเลเคยอยู่ทั้งนั้นอ่าวตรงไหนสามารถจะรู้ว่าอ่าวนี้หลบภัยได้ไหมพายุลมมาผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นลมมรสุมทางตะวันออกลงตรงนี้ก็ไม่โดนพอมาอีกหน้าหนึ่งลมตะวันตกลงคือทางนี้เรียกว่าลมพลัดมันแรงมากเลยขึ้นโตๆด้วย ตรงนี้ก็ไม่ค่อยโดนก็เลยเลือกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเหมาะที่จะหลบภัยมรสุมได้อย่างทุกฤดูสิ่งที่ชาวเลราวัยกำลังเผชิญก็คือการไล่ฟ้องร้องอยู่ในเวลานี้เนี่ยเรารู้สึกไหมว่าตัวเองซึ่งเคยอยู่ที่นี่มาก่อนแต่ว่ากลับถูกฟ้องร้องกับถูกขับไล่แล้วการช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐทั้งก่อนหน้านี้ก็ดูจะไม่ค่อยช่วยเราสักเท่าไหร่รู้สึกเหมือนเราเป็นพลเมืองชั้น2ของประเทศไหมครับก็ตอนนั้นในชุมชนพูดภาษาไทยก็ไม่เป็นพูดไม่ค่อยเป็นได้แต่เป็นบางคำส่วนมากจะพูดภาษาอุรักลาโวยหรือภาษาชาวเลโดยกำเนิดส่วนที่อยู่อาศัยที่เขาขับไล่ที่ตรงนี้ชาวเลเป็นคนบุกเบิกนะครับแต่พอหลังจากที่ความเจริญเข้ามาหรือหลังจากในหลวงเสด็จมาเนี่ยมีชนพื้นเมืองเขามาทำโฉนดคล่อมเราเป็นผู้บุกเบิกก็กลายเป็นคนผู้บุกรุกครับจากผู้บุกเบิกเป็นผู้บุกรุกและจากเอกสารใบเดียวครับเอกสารแผ่นเดียวก็ทำลายชีวิตชาวเลราวัยด้วยใช่ไหมครับครับพวกเรารู้สึกอย่างนั้นก็ครับรู้สึกผืนแผ่นดินนี้เราอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษทำไมถึงมีเอกสารมาครอบแล้วก็ฟ้องกับไล่ชุมชนมารู้สึกน้อยใจมากนะครับ ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับชาวเลที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะอาศัยตามริมทะเลของทะเลอันดามันนะฮะ
ซึ่งก็เราพบว่าปัญหามีลักษณะคล้ายๆกัน เนื่องจากว่ามันมีการพัฒนาของการท่องเที่ยวนะก็เลยทำให้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยเกิดมีคุณค่าขึ้นมา แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคราวนี้ชาวเลเองเนี่ยก็เป็นคนรักสงบ ไม่เคยคิดที่อยากจะได้สิทธิ์ในที่ดิน คิดว่าอยู่กันเป็นชุมชนเป็นครอบครัวนะครับคงไม่มีใครมารบกวนสิทธิ์แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยก็มีคนคิดอยากจะได้ที่ดินของเขาเนี่ยมาเป็นของส่วนตัว เพื่อที่จะนำไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะมันก็เลยเกิดการแย่งชิงโดยทางกฎหมายนะครับทั้งที่คนที่อยู่ในพื้นที่อย่างสงบเนี่ยอยู่ดีแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยมีคนมาแย่งสิทธิ์ในที่ดินของตัวเองนะครับจะเกิดจากการท่องเที่ยวนั่นเองนะมันก็เลยเกิดปัญหาลักษณะอย่างเงี้ยในหลายพื้นที่ใน6จังหวัดของทะเลอันดามันนะครับเราก็เลยมองว่าอันนี้อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งในการที่จะเป็นตัวตั้งต้นในการไปช่วยเหลือชาวเลในพื้นที่อื่นๆใน6จังหวัดอันดามันต่อไปครับ หลังชนะคดีชาวบ้านได้ทำพิธีแก้บนที่บาลัยของหมู่บ้าน ด้วยความเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะปกป้องลูกหลานตลอดไป การช่วยเหลือชาวเลลาวัยในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปเป็นต้นแบบในการที่จะช่วยชาวเลอีก 6 จังหวัดที่อาศัยอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆในทะเลอันดามันซึ่งมีปัญหาเดียวกันคือการถูกบุกรุกพื้นที่โดยกลุ่มนายทุนในสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดโปงขบวนการสินบนข้ามชาติที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่จ่ายเงินให้กับบริษัทในประเทศไทยติดตามเราได้นะครับทุกวันจันทร์ 4 โมงเย็นครับนาไว้เขาอยู่มานานมีสุสานของบรรพชนสืบทอดให้ลูกหลานทุกคนคนรวยล้นจะมาแย่งเอาไปคนก่อนหินมาเป็น